สวัสดีครับผมนายแพทย์สหรัฐ อังสุมาศแพทย์ระบบประสาทยินดีต้อนรับสู่ตอนที่3ของซีรีส์ PPPD ในตอนที่ผ่านๆมาผมเล่าว่า PPPD คืออะไรกลไกของสมองทำงานยังไงและเล่าเรื่องผู้ป่วย4คนจากนิวซีแลนด์อิตาลีเยอรมนีและไทยวันนี้ผมจะลึกเรื่องการวินิจฉัยผมจะเล่าว่าหมอควรตรวจอะไรบ้างทำไมแค่ MRI ไม่พอและโรคใกล้เคียงที่ต้องแยกออกให้ชัดก่อนเริ่มผมอยากบอกความจริงข้อหนึ่ง PPPD เป็นโรคที่วินิจฉัยจากสัญญาณบวกไม่ใช่จากสัญญาณลบหมายความว่าอะไรครับในอดีต PPPD ถูกเรียกว่าเวียนหัวที่หาสาเหตุไม่ได้ตรวจทุกอย่างปกติก็ปิดเคสเหลือแค่ PPPDนั่นคือการวินิจฉัยจากสัญญาณลบคือไม่มีอะไรเหลือ PPPD วิธีนี้ผิดเพราะอาจพลาดโรคจริงๆเช่นภาวะอื่นที่ซ่อนอยู่ปัจจุบันสมาคมบารานีในปี 2017 กำหนดเกณฑ์ใหม่ PPPD ต้องวินิจฉัยจาก 5 เกณฑ์ที่เห็นเด่นชัดในผู้ป่วยเกณฑ์ที่ 1 อาการเวียนหัวไม่หมุนหรือไม่มั่นคงหรือเดินเปะปะต้องเป็นทุกวันหรือเกือบทุกวันติดต่อกัน3 เดือนขึ้นไปเกณฑ์ที่ 2 อาการต้องเป็นนานไม่กี่ชั่วโมงต่อวันอาจเป็นน้อยเป็นมากในแต่ละวันเกณฑ์ที่ 3 อาการต้องแย่ลงด้วย3 สถานการณ์ยืนเดินหรือเคลื่อนไหวศีรษะการเคลื่อนไหวจากภายนอกที่คุณไม่ได้เป็นคนทำเองเช่นนั่งรถการถูกกระตุ้นด้วยภาพซับซ้อนเช่นพื้นลายตารางจอภาพเลื่อนเร็วฝูงชนเกณฑ์ที่ 4 ต้องมีจุดเริ่มต้นชัดเจนเช่นหลังเวสติบูล่าเฉียบพลันหลังโรคไมเกรนหลังโรคติดเชื้อหลังภาวะตื่นตระหนกหลังการบาดเจ็บศีรษะเกณฑ์ที่ 5 อาการทำให้ชีวิตประจำวันยากลำบากความทุกข์ทรมานชัดเจนครบทั้ง 5 ข้อถึงวินิจฉัย PPPD แล้วต้องตรวจอะไรบ้างก่อนวินิจฉัย 1. ตรวจร่างกายทางระบบประสาทครบทุกระบบการเดินความรู้สึกกำลังการประสานงาน 2. ตรวจสมรรถภาพเวสติบูล่าตรวจตาการเคลื่อนไหวลูกตาการตอบสนองต่อการหันศีรษะอย่างรวดเร็ว 3. ทดสอบฮอร์ไพไดเพื่อตัด BPPV ออก 4. ทดสอบกายภาพการทรงตัว 5. การตรวจขั้นสูงถ้าจำเป็นได้แก่การตรวจ VNG วิดีโอนิสแทกโมกราฟีการตรวจคาลอริกเพื่อตัดความเสียหายของระบบเวสติบูล่าส่วนปลายการตรวจการได้ยินเพื่อตัดเมเนียการตรวจ MRI สมองเพื่อตัดเนื้องอกและสภาวะอื่นแล้วโรคใกล้เคียงที่ต้องแยกออกมีอะไรบ้างครับผมจะเล่า6 โรคหลักๆโรคแรกไมเกรนเวสติบูล่าคือไมเกรนที่มาในรูปแบบเวียนหัวแทนปวดหัวอาการมาเป็นช่วงๆมักมีอาการทางสายตาเสียงดังคลื่นไส้ร่วมด้วยโรคที่ 2 โรคเมเนียคือความผิดปกติของหูชั้นในอาการคือเวียนหัวหมุนหูอื้อหูดับชั่วคราวเสียงในหูเป็นช่วงนาทีถึงชั่วโมงที่น่าสนใจคือหมอหูคอจมูกในนิวซีแลนด์เคยบอกผู้ป่วยว่าเมเนียถูกวินิจฉัยเกินจริงบ่อยมากโรคที่ 3 มันเดบาคอมเมนต์ซินโดรมคือภาวะที่รู้สึกโยกขึ้นลงหลังลงจากเรือจากเครื่องบินบางคนเป็นถาวรอาการคล้าย PPPD แต่ตัวกระตุ้นชัดเจนโรคที่ 4 BPPV คือหินปูนในหูคลาดเคลื่อนอาการคือหมุนรุนแรงเมื่อขยับศีรษะในท่าเฉพาะเช่นพลิกตัวบนเตียงอาการสั้นๆไม่กี่วินาที
วินิจฉัยด้วยทดสอบฮอไพไดโรคที่ 5 Postural Orthostatic Tachycardia Syndrome หรือ พอตส คือภาวะที่หัวใจเต้นเร็วผิดปกติเมื่อยืนเกิน30 ครั้งต่อนาทีในผู้ใหญ่มีอาการเวียนหัวใจสั่นเหงื่อตกเมื่อยืนข้อสำคัญ พอตส และ PPPD อาจเกิดร่วมกันได้ในผู้ป่วยที่เคยติดเชื้อโควิดโรคที่ 6 ที่ผมอยากให้รู้จักคือโรคทางจิตเวชภาวะตื่นตระหนกกลัวที่กว้างโรคซึมเศร้าโรค PTSD ทั้งหมดทำให้เวียนหัวเรื้อรังได้ในผู้ป่วย PPPD หลายคนมีโรคทางจิตเวชร่วมด้วยประมาณ 50% มีภาวะวิตกกังวลแต่ขอเน้นชัดภาวะวิตกกังวลอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ PPPD ค้างอยู่ไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้เริ่มเป็นมีนักกายภาพคนหนึ่งในรีวิวที่ผมอ่านบอกผู้ป่วยว่าความกังวลอาจไม่ใช่รากของปัญหาแต่มันเป็นสิ่งที่ขวางการหายคุณต้องดูแลทั้งสองอย่างนี่คือคำพูดที่ผมอยากให้คุณจำก่อนจะจบตอนนี้ผมอยากเล่าถึงโรคที่หายากแต่ต้องตรวจถ้ามีจุดต้องสงสัยโรคที่ชื่อภาวะหน้าต่างที่ 3ของหูชั้นในคือการมีรูเปิดเกินที่ปกติในหูชั้นในทำให้ระบบสมดุลรับสัญญาณผิดอาการคล้าย PPPD แต่หายขาดได้ด้วยการผ่าตัดในรีวิว Reddit ที่ผมอ่านมีผู้ป่วยคนหนึ่งได้รับการผ่าตัดแล้วอาการดีขึ้น 90% นี่คือเหตุผลที่ต้องเลือกหมอที่ตรวจครบไม่ใช่หมอที่บอกว่า MRI ปกติแล้วปิดเคสในตอนสุดท้ายผมจะเล่าเรื่องการรักษา4เสาหลักที่งานวิจัยรองรับและความหวังที่เป็นจริงผมนายแพทย์สหรัฐอังสุมาศแพทย์ระบบประสาทขอบคุณที่ฟังถึงจบครับ